วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนถ่านเวเตอร์นะครับบางท่านซื้อมาแล้วถ่านอาจจะหมดนะครับถ่านของนาฬิกาคอร์สจะเป็นเบอร์นี้ NR626SW สอนวิธีแกะถ่านนะครับสกรูแบบแบนนะกระโปรงแบนนะค่อยเปิดฝานะตัวนี้มันจะเป็นซ็อกเก็ตนะมันจะติดซ็อกเก็ตนะต้องถอดก่อนเนี่ยซ็อกเก็ตจะหลุดออกมานะซ็อกเก็ตวัดชีพจรนะดึงขึ้นมานะตัวนี้จะเป็นแบตที่ชาร์จได้ของสมาร์ทบอร์ดส่วนตัวนี้จะเป็นแบตของนาฬิกาคอร์สนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบตตัวนี้ประกอบกับคืนไปนะ
คอนแทคเตอร์เราต้องประกอบกับคืนนะใส่ซ็อกเก็ตลงไปนั้นยากหน่อยกรอบคืนพอตึงมือครับเรียบร้อยครับลองดูนะ